우리 같이 합독하신 말씀으로 홍해 앞에서라는 제목으로 오늘 말씀을 나누도록 จาก 하겠습니다. พระวจนะที่เราได้อ่านไปนะคะวันนี้เราจะแบ่งปันหัวข้อทำเทศนาในหัวข้อนี้ก็คือต่อหน้าทะเลแดง 우리 마태복음 16장 16절의 말씀으로 우리의 신앙을 다시 한번 고백하고 확신하도록 하겠습니다. ก่อนอื่นเลยให้เรายืนยันความเชื่อของเราในพระธรรมมัทธิว 16:16 ด้วยกันก่อนนะคะ 주는 พระเยซู 그리스도시요 ทรงเป็นพระคริสต์ 살아계신 พระบุตร 하나님의 ของพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ 아들이십니다. อาเม 아멘. น 우리 지금 현장에서 예배드리는 분들과 우리 온라인으로 예배드리는 분들, 우리 다 같이 옆에 분들을 축복해 주시기 ฉะ 바랍니다. นั้นก็ขอให้เรานะคะทั้งที่อยู่ที่นี่แล้วก็อยู่ทางออนไลน์ทักทายคนข้างๆของเราด้วยกัน 하나님이 집사님에게 출애굽의 비밀의 축복을 อ๋อ 주셨습니다. พระเจ้าได้ทรงประทานพระพรของการอพยพจากอียิปต์ให้กับท่าน พระเจ้าทรงประทานพระพรของการอพยพจากอียิปต์ให้กับท่านอาเมน 예, 오늘도 그 출애굽의 비밀을 가지고 드리는 예배가 되기를 예수 그리스도 이름으로 ฉัน 축복합니다. ก็ขออวยพรให้เราทุกคนเลยนะคะในการฟังคำเทศนาในวันนี้ก็ขอให้เป็นคำเทศนาที่เราได้รับพระพรของการอพยพออกมาจากอียิปต์จริง 오늘 제목이 홍해 앞에서인데요. ๆ ก็หัวข้อในวันนี้ก็คือต่อหน้าทะเลแดง 먼저 우리가요, 이 세상을 살면서 ก่อนอื่นเลยเราใช้ชีวิตอยู่ในโลก 이 세상에서 얘기하는 인생의 비결에 대해서 먼저 알아보도록 하겠습니다. ก็ขอให้เรารู้จักเคล็ดลับของการใช้ชีวิตในโลกก่อนที่โลกนั้นพูดถึง 우리가 인생을 살면은 เราใช้ชีวิตอยู่ 뭐 각기 다르겠지만 우리가 인생을 60년에서 100년으로 본다고 치면은요. ก็แต่ละคนอาจจะมีช่วงชีวิตที่ต่างกันออกไป แต่ว่าอันนี้เราจะเป็นการยกตัวอย่างเท่านั้นประมาณอายุ 60 ถึง 100 ปี 우리가 그걸 반으로 나눠서 우리가 전반부 인생이 있을 거고 ซึ่งถ้าภายใน 100 ปีเนี่ยเราจะแบ่งเป็น2ช่วงชีวิตช่วงแรกประมาณ50 ปีแรก 후반부 인생이 있습니다. แล้วก็มันก็จะมีช่วงชีวิตช่วงหลังซึ่งเป็นหลังจาก50 ปีขึ้นไปแล้ว 그러니까 50년 전반부 인생, 50년 후반부 인생. เป็นช่วงชีวิตใน50 ปีแรกแล้วก็ช่วงชีวิตใน50 ปีหลัง 근데 세상에서 인생의 비결로 얘기하는 내용이 뭐냐면요. แล้วเนื้อหาที่คนในโลกเขาพูดกันเกี่ยวกับการเปรียบเทียบชีวิตของเขาพูดว่ายังไง 두려워 말라는 겁니다. เขาบอกว่าในชีวิต50 ปีแรกเนี่ยอย่าหวาดกลัว 불요파. ปูโยพา 두려워하지 말랍니다. หมายถึงว่าอย่าหวาดกลัว 다시 말해서 우리 젊었을 때 미래를 보고 나가면서 두려워하지 말고 살라는 겁니다. คนที่เป็นคนหนุ่มสาวเนี่ยเมื่อเห็นอนาคตอย่าหวาดกลัวที่จะไปในอนาคต 그리고 남은 인생 후반부 인생을 살 때요. แล้วต่อมาชีวิตในช่วง50 ปีหลัง 후회하지 마라. เขาก็บอกว่าอย่าเสียดาย 불요회입니다. ปูห้วยปูโยห้วย 말은 너무 멋있어요. คำพูดดูดีมาก 두려워하지 말아야 됩니다. อย่าหวาดกลัว 우리가 젊었을 때 그 젊음을 가지고 살면서 두려워해갖고 어떻게 세상 가운데 우리가 승리할 수 있겠습니까? พวกเราเองก็เหมือนกันเราใช้ชีวิตเป็นวัยหนุ่มสาวแล้วจริงๆต้องหวาดกลัว แต่จะทำยังไงให้เราไม่หวาดกลัวในโลกแบบนั้น 그리고 그 인생을 다 살다가 이제 마지막 후반부 인생을 살 때에는 แล้วตอนที่เราใช้ชีวิตใน50 ปีหลังนั้น 지나온 삶을 후회하지 말고 살고 있는 삶을 후회하지 않는 겁니다. ก็บอกว่าอย่าเสียดายในเวลาที่ผ่านเลยไป 우리가요 이 내용을 보면은요 ถ้าเราดูตามเนื้อหานี้ 알 것 같고 เราอาจจะรู้สึกว่าเรารู้ 아는데 รู้แล้วแหละ 이걸 어떻게 하냐는 겁니다. แต่ทำยังไง 두려워하지 말라. 두려워하고 싶지 않은데 จริงๆบอกแล้วว่าอย่าหวาดกลัว แล้วก็ไม่อยากกลัว 과연 이 세상 살면서 저와 여러분들이 두려워하지 않아도 되겠습니까? เราคิดว่าเราใช้ชีวิตในโลกเราจะไม่กลัวได้ไหม 두려워하지 말라는 얘기는 두려워할 일이 있다는 거 아닙니까? การที่บอกว่าอย่ากกลัวนั่นแปลว่ามันมีเรื่องให้กลัวอยู่แล้ว 그래서 세상의 말로 두려워 말라는데 จริงๆคำของโลกบอกว่าอย่ากลัวหรืออย่าหวาดกลัว 우리한테 두려움이 찾아오면 우리가 어떻게 해야 됩니까? สำหรับเราเองก็เหมือนกันถ้ามีเรื่องให้เราต้องกลัวเราจะทำยังไง 성경에서도 마찬가지로요. จริงๆในพระคัมภีร์ก็ได้บันทึกเอาไว้เหมือนกัน 이사야 43장 1절에 보면 ถ้าเราดูในพระธรรมอิสยาห์บทที่43ข้อที่ 말씀하고 계십니다. 1พระเจ้าก็ได้ตรัสเอาไว้แล้วเหมือนกัน 야곱아 너를 창조하신 여호와 하나님이 บอกว่ายาโคบเอ๋ยเราเป็นพระเจ้าที่ได้สร้างเจ้าและปั้นเจ้า 이스라엘아 너를 지으신 그 이가 อิสราเอลเอ๋ย 말씀하시되 너는 두려워 말라. อย่ากลัวเลยเพราะว่าเราได้เรียกเจ้าตามชื่อเจ้าเป็นของเรา
내가 너를 구원하였고 내가 너를 지목하여 불렀나니 너는 내 것이다. เราได้เรียกเจ้าตามชื่อและเจ้าเป็นของเราฉะนั้นเจ้าไม่ต้องกลัว 하나님이 나를 내 것이라고 하고 하나님이 나와 함께 해주셔야 우리가 두려워하지 않을 수 있지요. แน่นอนถ้าพระเจ้าอยู่กับเราแล้วเรียกเราถึงจะไม่กลัวได้ 그 절대적인 힘이 나와 함께하지 아니하고 내 혼자 내 이 세상을 살아가는 데 있어서 내가 어떻게 스스로 두려워하지 않을 수가 있겠냐 이겁니다. แต่ถ้าสมมุติว่าเราไม่มีกำลังที่ยิ่งใหญ่นี้อยู่กับเราแล้วเราใช้ชีวิตอยู่ในโลกคนเดียวเราจะไม่หวาดกลัวโลกได้ยังไง 우리 인간이 하나님을 떠나서 가장 먼저 생긴 마음이 두려운 마음인데 จิตใจแรกเลยที่เกิดขึ้นหลังจากที่มนุษย์ถูกแยกขาดจากพระเจ้านั่นคือจิตใจของการกลัว 젊었을 때 힘이 있다고 두려워하지 않을 수 없다는 겁니다. ฉะนั้นตอนที่เป็นหนุ่มสาวเนี่ยถึงแม้ว่าจะมีกำลังแต่ก็ใช่ว่าจะไม่หวาดกลัว 그래서 우리 젊은 사람들이요 특별히 깨달아야 될 게 뭐냐? ฉะนั้นสิ่งที่คนที่เป็นวัยหนุ่มสาวจะต้องตระหนักได้เลยคือ 맞습니다. 이 세상 살면서 두려워하면 안 됩니다. แน่นอนเราใช้ชีวิตในโลกเราไม่ควรที่จะหวาดกลัว 그러나 내가 두려워하지 않을 만큼 내게 어떤 큰 힘이 있어야 됩니다. แต่เราต้องมีกำลังถึงขั้นนั้นที่จะทำให้เราไม่หวาดกลัว 그 힘이요 하나님으로부터 나와야 됩니다. แล้วกำลังนั้นคืออะไรคือกำลังที่มาจากพระเจ้า 그리고 우리가 후반부를 할 때요 แล้วต่อมาในชีวิตช่วงหลัง 우리가 연세 드신 분들은 이해가 되실 겁니다. คนที่อายุเยอะแล้วน่าจะเข้าใจ 후회하고 싶지 않은데 จริงๆไม่อยากเสียดาย 후회할 일이 많이 แต่มัน 있습니다. ก็มีเรื่องมากมายที่ทำให้ต้องเสียดาย 그래서 우리는요 후회를 하는 것이 아니라 회개하는 겁니다. ฉะนั้นสำหรับพวกเราแล้วพวกเราไม่ใช่เสียดายแต่สำหรับเราคือการกลับใจ 후회하는 거는요 การเสียดาย 우리의 겉모습이 바뀌는 겁니다. เป็นการเปลี่ยนแปลงสภาพภายนอกของเรา 우리의 속을 바꾸려고 하지만 แน่นอนว่าเราพยายามที่จะเปลี่ยนภายในด้วย 후회는 시간 지나가면 다시 원모습으로 돌아옵니다. แต่การเสียดายนั้นหมายถึงอะไรหมายถึงเมื่อเวลาผ่านไปเราจะกลับไปสู่สภาพเดิม 그래서 우리는 후회하는 수준이 아니라 จริงๆระดับของเราไม่ใช่ระดับแค่การเสียดาย 회개해야 되는데 회개가 뭐냐? แต่สำหรับพวกเรานั้นจะต้องอยู่ในระดับของการกลับใจแล้วการกลับใจคืออะไร 가던 길에서 180도 돌아서 그리스도께로 돌아가는 것이 การกลับ 회개입니다. ใจก็คือการไปแล้วก็หันหลังกลับ180องศากลับมาสู่พระเยซูคริสต์ 정확하게 말씀드리면 หรือถ้าพูดให้ฟังชัดเจนเลยก็คือ 하나님이 우리와 함께 하시기 때문에 우리가 두려워하지 않을 수 있고 ก็เพราะพระเจ้าทรงอยู่กับเราก็เลยไม่หวาดกลัว 그리스도께서 우리를 기다려 주시기 때문에 그리스도께로 돌아갈 수 있는 회개의 방법이 있는 겁니다. และเพราะว่าพระเยซูคริสต์ทรงรอคอยเราเสมอเราถึงสามารถที่จะกลับใจหาพระองค์ได้นั่นคือวิธีการของการกลับใจที่แท้จริง 저와 여러분들이 왜 예배 전에 계속해서 사도신경도 물론 고백하지만 ก็แน่นอนเวลาที่เรานมัสการทุกครั้งเลยเราจะต้องกล่าวหลักข้อเชื่อของอัครธรรมทูตก่อน 왜 주가 그리스도 되심을 고백하느냐? ทำไมเราต้องกล่าวสารภาพแห่งความเชื่อก่อนทำไม 우리는 원튼 원하지 않든 지난주에도 또 우리는 잘못을 하고 죄를 지었습니다. เพราะอะไรเพราะว่าเราได้ทำบาปและทำผิดพลาดไปทั้งที่เราต้องการหรือไม่ต้องการ 근데 하나님이 우리에게 그 죄를 용서하시는 방법이 뭐냐? แต่วิธีการที่พระเจ้าจะอภัยโทษบาปให้กับเราพระเจ้าใช้วิธีการไหน 그게 회개입니다. พระเจ้าใช้การกลับใจ 그게 그리스도께로 돌아오는 การกลับ 겁니다. ใจก็คือการกลับไปหาพระคริสต์ 우리는 세상의 방법이 아닌 하나님의 방법으로 두려워하지 않고 후회하지 않는 겁니다. เราไม่ได้ใช้วิธีการแบบโลกแต่เราใช้วิธีการแบบพระเจ้าเราถึงไม่หวาดกลัวและไม่เสียดาย 그래서 우리는 세상의 수준으로는 살 수 없기 때문에 เพราะอะไรเพราะเราไม่สามารถใช้ชีวิตในโลกโดยระดับของโลกได้ 세상이 얘기하는 인생의 비결로는 우리에게 답이 안 되기 때문에 เพราะอะไรเพราะเคล็ดลับที่โลกกำลังพูดเนี่ยมันไม่สามารถที่จะเป็นคำตอบให้กับเราได้ 하나님의 말씀이 필요한 겁니다. เราเลยจำเป็นที่จะต้องรับฟังพระวจนะของพระเจ้า 그래서 이 말씀 속에서 여러분들이요 ฉะนั้นผ่านทางพระวจนะนี้ 답을 확인해 보시기 ขอ 바랍니다. ให้เรายืนยันคำตอบที่พระเจ้าให้กับเราในเนื้อหาข้อที่ 지난주에도 말씀드렸지만 우리가 다시 한번 애굽을 확인해 보도록 하겠습니다. 1ก็ครั้งที่แล้วเราได้ฟังไปแล้วในเมสเสจนี้เกี่ยวกับอียิปต์ฉะนั้นวันนี้ก็ขอให้เรายืนยันอีกครั้งหนึ่ง 여러분들이 애굽에 대해서는 확실히 이해를 하셔야 ขอให้ 됩니다. เราเข้าใจอียิปต์อย่างชัดเจนและถูกต้อง 애굽은요 อียิปต์ 바로 왕의 나라입니다. เป็นอาณาจักรของฟาโรห์ 바로가 주인인 나라가 애굽입니다. ประเทศที่ฟาโรห์เป็นเจ้านายเหนือประเทศนั้นก็คือประเทศอียิปต์ 그리고 이 애굽은요 지금 우리가 사는 세상의 모습입니다. หรือพูดง่ายๆอียิปต์เนี่ยก็เปรียบเป็นเหมือนสภาพของโลกที่เราใช้ชีวิตอยู่ในปัจจุบัน 그 세상에 누가 사느냐? 우리 사람이 사는 겁니다. แล้วใครล่ะใช้ชีวิตในโลกมนุษย์เราทุกคนใช้ชีวิตในโลก
하나님은 과거도 없고 현재도 없고 미래도 없지만 สำหรับพระเจ้าไม่มีอดีตไม่มีปัจจุบันไม่มีอนาคต 우리 인간은 하나님을 떠나서는 과거가 있고 현재가 있고 미래가 있습니다. แต่มนุษย์หลังจากที่ถูกแยกขาดจากพระเจ้ามนุษย์ทุกคนนั้นมีอดีตปัจจุบันและอนาคต 그래서 애굽은 또 과거의 의미도 있습니다. และแน่นอนว่าอียิปต์ก็เล็งถึงอดีตด้วย 한마디로 애굽은 구원 받아야 되는 곳이고 받아야 되는 หรือ 사람입니다. ถ้าพูดสั้นๆอียิปต์คือแบบไหนคือที่ที่เราจำเป็นต้องรับความรอดเป็นโลกที่ต้องรับความรอดเป็นมนุษย์ที่ต้องรับความรอด 그 증거가 뭐냐? 이 애굽 땅에는요. 애굽 사람이 낙타는 살고 그- 있습니다. ในประเทศอียิปต์มีคนอียิปต์อาศัยอยู่ที่นั่น 애굽 사람의 신분은 뭐냐? และสถานภาพของคนอียิปต์ที่อาศัยอยู่ในอียิปต์นั้นเป็นยังไง 바로 왕의 신하입니다. พวกเขาเป็นเหมือนข้าราชบริวารของฟาโรห์ 근데 이 애굽 땅에는요. 이스라엘 사람도 있습니다. แต่ในแผ่นดินอียิปต์นี้ก็มีคนอิสราเอลอาศัยอยู่ด้วย 이 이스라엘 사람들은 แล้วคนอิสราเอลเหล่านี้ 바로 왕의 노예입니다. เขาเป็นใครเขาเป็นทาสของฟาโรห์ 이게 우리가 세상적으로 바라보면 이렇게 보입니다. ก็ถ้าเราดูตามแบบโลกตามแบบพระคัมภีร์เนี่ยเราก็จะเห็นแบบนี้ 근데요. 더 정확하게 우리의 수준이 아닌 แต่ถ้าพูดให้ชัดเจน 하나님의 수준, 우리의 생각이 아닌 하나님의 생각으로 바라보면 ถ้าเรามองดูในระดับของพระเจ้าในมุมมองของพระเจ้าที่ไม่ใช่ระดับของตัวเราหรือมุมมองของตัวเราเอง 애굽 사람들은 바로의 신하 정도가 아니라 종입니다. จริงๆแล้วคนอียิปต์นั้นไม่ใช่ข้าราชบริวารของฟาโรห์แต่จริงๆแล้วเขาเป็นทาสของฟาโรห์ต่างหาก 이스라엘 사람들은 노예가 아니라 노예 노릇을 하고 있는 겁니다. และสำหรับคนอิสราเอลเนี่ยจริงๆเขาไม่ใช่เป็นทาสแต่เขาแค่ถูกทำให้เหมือนเป็นทาสเท่านั้นเอง 진짜는요? เพราะในความเป็นจริงแล้ว 진짜 이스라엘 사람들은 누구냐? คนอิสราเอลเขาเป็นใคร 사단을 바로 왕을 무릎 꿇게 하고 애굽 사람을 살리는 사람입니다. เป็นคนที่ทำให้ซาตานนั้นคุกเข่าลง และเป็นคนที่จะกอบกู้คนอียิปต์ 이게요. 애굽으로 이 요셉을 보낸 하나님의 계획이었습니다. นี่แหละก็คือแผนการของพระเจ้าที่พระเจ้าส่งโยเซฟเข้าไปในอียิปต์ 그 요셉을 애굽으로 보낸 하나님의 계획은 또 어디서 온 거냐? แล้วแผนการของพระเจ้าที่ส่งโยเซฟไปอียิปต์นั้นมาจากไหน 정확하게 얘기하면 그 조상 아브라함의 실수와 잘못 속에서 왔는데 그걸 하나님은 계획으로 요셉을 보낸 겁니다. จริงๆมาจากบรรพบุรุษของเขาแล้วตั้งแต่อับราฮัมแล้วที่ทำผิดต่อพระเจ้าพระเจ้าก็เลยส่งเขานั้นไป 그걸 모르니까는요. และเพราะไม่รู้เรื่องนี้ 애굽에서의 삶은 ชีวิตในอียิปต์ 모든 사람들이 정신병입니다. ถึงเป็นชีวิตที่ป่วยทางจิต ทุกคนที่อยู่ในอียิปต์คือผู้ป่วยทางจิต 애굽에서의 모든 사람들의 삶은요. 한마디로 정신병 수준의 삶입니다. คนที่ใช้ชีวิตเป็นทาสคือคนที่ป่วยทางจิต 자기네들이 종인데 종인지도 모르고 신하처럼 사는 애굽 사람. ก็คนอียิปต์ที่จริงๆตัวเองเป็นทาสแต่ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นทาสคิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นแค่ข้าราชบริพาร 원래는 노예가 아닌데 노예처럼 사는 이스라엘 사람. แล้วก็อิสราเอลอีกจริงๆแล้วไม่ใช่ทาสแต่ก็ไปใช้ชีวิตเหมือนเป็นทาสในอียิปต์อีก 그 속에 분명히 하나님의 계획이 있는데 그 사실을 모르고 왕노릇하는 사단. และทั้งๆที่พระเจ้ามีแผนการให้พวกเขาไปที่นั่นแต่เขาก็ไม่รู้จักแผนการนั้นก็เลยเป็นทาสของซาตาน 정신병입니다. พวกเขาคือผู้ป่วยทางจิต 그 증거가요. 이 사람들이 고통을 받고 어렵게 힘든 삶을 사는 겁니다. และหลักฐานพยานนั้นก็คือพวกเขาใช้ชีวิตอย่างทนทุกข์แล้วก็ยากลำบากมาก 이게 어디서 왔느냐? สิ่งเหล่านี้มาจากที่ไหน 오래된 영적 문제입니다. มาจากปัญหาฝ่ายวิญญาณที่ผ่านมานานแล้ว 오래된 상처입니다. บาดแผลที่ผ่านมานานแล้ว 오래된 우상 섬김입니다. การนมัสการรูปเคารพที่ผ่านมานานแล้ว 여러분들 상처는요. บาดแผล 영적 문제에서 오는 거고 우상에서 오는 겁니다. มาจากปัญหาฝ่ายวิญญาณมาจากรูปเคารพ 우상을 섬기면요. 그 우상이 상처가 되고 영적 문제가 되는 겁니다. ก็เมื่อนมัสการรูปเคารพสิ่งเหล่านี้จะทำให้กลายเป็นปัญหาฝ่ายวิญญาณและจะส่งผลถึงบาดแผลฝ่ายวิญญาณด้วย 그래서 우상을 섬기게 되면은요. ถ้าเกิดว่านมัสการรูปเคารพ 음란 쪽으로 가게 돼 있습니다. จะเข้าไปสู่ทางการเสื่อมทางเพศด้วยเหมือนสกปรกทางเพศ 이 상태가요. 후대들에게 그대로 연결이 된 겁니다. และสภาพนี้แหละถูกส่งต่อให้กับรุ่นหลัง 다시 말해서 이 후대들은
자기네들과 상관없이 자기네들이 조상이 지은 죄 때문에 สำหรับรุ่นหลังถ้าพูดได้ชัดเจนก็คือพวกเขาไม่ได้ทำอะไร แต่เพราะบรรพบุรุษของพวกเขาทำ 태어나면서부터 오래된 영적 문제와 상처와 우상을 가지고 พอเขาเกิดมาเขาก็เลยได้รับบาดแผลรูปเคารพแล้วก็ปัญหาฝ่ายวิญญาณที่ผ่านมานานแล้ว 계속해서 반복해서 살아가는 겁니다. อย่างต่อเนื่องซ้ำๆแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่อย่างนั้นแหละ 그러면서 그 상태는 더 심해지는 겁니다. และสภาพรุ่นหลังของพวกเขานั้นจริงๆหนักยิ่งกว่าบรรพบุรุษอีก 이게요. 애굽의 삶이요. 애굽의 모습입니다. อันนี้แหละคือชีวิตและสภาพของคนที่อยู่ในอียิปต์ 그래서 여러분들이 애굽을 생각하면서 เวลาที่เราคิดถึงอียิปต์ 애굽을 바라보면서 เวลาที่เรามองอียิปต์ 나의 과거의 삶이 보여줘야 되고 เราจะต้องเห็นชีวิตในอดีตของเรา 나와 함께 아직도 애굽에서 사는 내 옆에 세상의 사람들의 모습이 보여줘야 됩니다. แล้วเราจะเป็นต้องเห็นสภาพของคนที่อยู่ข้างๆเราคนที่เป็นผู้ไม่เชื่อ 왜 애굽의 종이 됐습니까? ทำไมถึงเป็นทาสของอียิปต์ทำไม 간단한 겁니다. 언약을 놓친 겁니다. ง่ายมากก็เพราะว่าพวกเขาสูญเสียพันธสัญญา 모든 사람이 언약을 놓치면 ถ้าทุกคนนั้นสูญเสียพันธสัญญา 그 순간 사단의 ณวินาทีที่สูญเสียนั้น 종이 되는데 그게 죄요? เขาจะเป็นทาสของซาตานทันที 결과가 하나님을 떠난 겁니다. และนั่นคือบาปผลที่มาจากความบาปนั้นก็คือการถูกแยกขาดจากพระเจ้า 그러니까 애굽은 어떤 곳이냐? อียิปต์เป็นสถานที่แบบไหน 언약이 회복돼야만 되는 곳입니다. เป็นสถานที่ต้องลื้อฟื้นพันธสัญญาเพราะถ้าไม่ลื้อฟื้นพันธสัญญาที่นั่นจริงๆที่นั่นล่มสลายแน่นอน 다른 방법으로는 이 애굽의 이 삶에서 빠져나오는 길이 없는 겁니다. แล้วไม่มีวิธีการอื่นไม่มีหนทางอื่นที่จะสามารถหลุดพ้นออกมาจากชีวิตในอียิปต์ได้ 그게 여러분들이요 애굽을 이해하시는 겁니다. ฉะนั้นก็ขอให้เราเข้าใจอียิปต์ 그래서 그 애굽에서 나온 것이 바로 출애굽입니다. แล้วต่อมาการออกมาจากอียิปต์นั่นคืออะไรล่ะก็คือการอพยพออกจากอียิปต์ในเนื้อหาข้อที่2 그 애굽에서 나오는 출애굽의 비밀은 ความล้ำลึกของการอพยพออกจากอียิปต์นั้น 언약을 놓친 것이 애굽의 삶이었기 때문에 เพราะอะไรเพราะว่าสูญเสียพันธสัญญาก็เลยเป็นทาสของอียิปต์ 그 언약을 회복하는 거. ก็เลยต้องลื้อฟื้นพันธสัญญานั้น 곧 그리스도의 십자가와 부활만이 출애굽의 비밀인 겁니다. ฉะนั้นความล้ำลึกของการอพยพออกมาจากอียิปต์นั่นคืออะไรก็คือไม้กางเขนและการเป็นขึ้นมาจากความตายของพระเยซูคริสต์เท่านั้น 여러분 이 십자가와 부활의 그 의미에는 뭐가 있느냐? ฉะนั้นในความหมายของไม้กางเขนแล้วก็การเป็นขึ้นมาจากตายนั้นมีความหมายว่าอย่างไง 무너진 인생을 회복시키는 의미가 있는 겁니다. มีความหมายว่าเป็นการลื้อฟื้นชีวิตที่ล่มสลายหรือพินาศไปแล้ว 그러니까 이 땅의 모든 인간은 มนุษย์ทุกคนในโลกใบนี้ 십자가와 부활이 아니면 ถ้าไม่ผ่านไม้กางเขนและก็การเป็นขึ้นมาจากความตายของพระเยซูคริสต์ 그 상태는 어떤 상태냐? สภาพนั้นจะเป็นสภาพแบบไหน 요한복음 คือสภาพในพระธรรมยอห์น 5절 상태입니다. บทที่15ข้อที่ 요한복음 15장 5절이 어떤 상태냐? 5เป็นสภาพแบบไหนในพระธรรมยอห์นบทที่15ข้อที่ 예수님께서 직접 말씀하신 겁니다. 5เป็นพระวจนะที่พระเยซูคริสต์ตรัสโดยพระองค์เอง 누구한테 말씀하신 거냐? 제자들한테 얘기하신 เป็นพระวจนะ 겁니다. ที่พระองค์ทรงให้กับใครให้กับเหล่าสาวกของพระองค์ 나는 포도나무여 너희는 가지다. เราเป็นเถาวังุ่นและท่านทั้งหลายเป็นแขนง 내가 네 안에 있고 내가 내 안에 있어야 열매를 맺는다. ผู้ที่เข้าสนิทอยู่ในเราและเราจะเข้าสนิทอยู่ในเขา ผู้นั้นก็จะเกิดผลมาก เพราะถ้าแยกจากเราแล้วท่านจะทำสิ่งใดไม่ได้เลย 나로 인하지 않고는 아무것도 할 수 없다라고 그랬습니다. เพราะถ้าแยกจากเราแล้วท่านจะทำสิ่งใดไม่ได้เลย 인간이요 그리스도를 떠나면 아무것도 할 수 없습니다. มนุษย์ถ้าถูกแยกขาดจากพระเจ้า จริงๆแล้วไม่สามารถจะทำอะไรได้เลย 그 아무것도 할 수 없는 상태가 정신병 상태입니다. สภาพที่ไม่สามารถทำอะไรได้เลยคือสภาพของผู้ที่ป่วยทางจิต 아무것도 할 수 없는 그 상태에서 뭐 하려고 막 몸부림치는 그것 또한 정신병 상태입니다. และนี่ก็เป็นสภาพของผู้ป่วยทางจิตเหมือนกันทำอะไรไม่ได้แต่พยายามฝืนทำมากมายนั่นก็คือผู้ป่วยทางจิต 그걸 시편 40편 2절에는 뭐라고 표현을 했느냐? แล้วต่อมาในพระธรรมสดุดีบทที่40ข้อที่2ได้อธิบายเรื่องนี้ไว้ว่าอย่างไง 애굽의 상태의 모습이 어떤 상태냐? สภาพของอียิปต์สภาพที่อยู่ในอียิปต์นั้นเป็นยังไง 기가 막히는 상태입니다. ก็คือสภาพที่เหมือนหูดับไม่ได้ยิน 여러분 기가 막힌다는 게 뭡니까? ถ้าหูดับไปแล้วมันจะเป็นยังไงทุกคน 기가 막히면 입이 막히는 겁니다. ถ้าหูดับไปปากก็จะปิดไปด้วย 말을 못해서 답답한 겁니다. ก็เหมือนกับการอึดอัดเพราะพูดไม่ได้
하고 싶은데 할 말을 못 하는 겁니다. อยากพูดแต่พูดไม่ได้ 말할 수 있는 상황이 안 되는 겁니다. เป็นสภาพการที่พูดออกมาไม่ได้ 그걸 두고요. 그 다른 말로 표현하면 끔찍하다, 소름이 돋는다. 이런 엄청난 힘든 상태를 얘기하는 ซึ่ง 겁니다. เปรียบเป็นเหมือนสภาพที่น่าสลดมากเป็นสภาพที่ไม่สามารถพูดอะไรออกมาได้เลยนั่นคือสภาพของคนที่อยู่ในอียิปต์ 그게요. 그리스도를 떠난 애굽의 종된 상태인 นั่นคือส 겁니다. ภาพของการเป็นทาสที่ถูกแยกขาดจากพระเยซูคริสต์ 그 그리스도를 떠나서 그런 애굽의 종된 상태였기 때문에 เพราะอะไรเพราะเป็นสภาพของทาสที่ถูกแยกขาดจากพระเยซูคริสต์ 그 그리스도의 그림자인 어린 양의 피를 통해서 유월절을 통해서만 이 애굽에서 출애굽할 수 있다는 겁니다. เพราะแบบนี้การจะอพยพออกมาจากอียิปต์ได้ก็มีแค่วิธีการเดียวก็คือการทาเลือดของลูกแกะไว้ที่องค์กบประตูผ่านทางปัสกาผ่านทางเลือดของพระเยซูคริสต์เท่านั้นที่จะสามารถอพยพออกมาได้ 이 출애굽은 뭐냐? การอพยพออกมาจากอียิปต์คืออะไร 잃어버린 하나님을 회복한 겁니다. คือการลื้อฟื้นพระเจ้าที่ถูกลืมไปแล้ว 절대 우리 인간 스스로는 하나님을 만날 수 없는데 มนุษย์โดยตัวตนของเขาเนี่ยจริงๆไม่สามารถที่จะพบกับพระเจ้าได้ด้วยตัวเอง 우리가 하나님을 만난 겁니다. แต่เรากลับได้พบกับพระเจ้า 다시 말하면 구원받은 것이요? หรือถ้าพูดง่ายๆการพบกับพระเจ้านั่นคืออะไรคือการรับความรอด 새로운 시작입니다. แล้วการรับความรอดนั่นก็คือจุดเริ่มต้นใหม่ 절대 우리는 애굽에서 있으면 자자손손 우리 후대까지도 저주요 재앙이요 지옥 갈 수밖에 없는 우리였었는데 พวกเราเคยเป็นคนนั้นในอดีตเป็นคนที่ส่งต่อสิ่งนี้ไม่ว่าจะเป็นความตายคำสาปแช่งและนรกสิ่งเนี้ยส่งต่อให้กับรุ่นหลังของเรา 3-4 ชั่วอายุคน 그리스도로 말미암아 구원받았고 แต่ผ่านทางพระเยซูคริสต์เราได้รับความรอด 이제 새로운 피조물로 새로운 시작을 하게 된 겁니다. แล้วเราก็ได้เป็นสิ่งทรงสร้างใหม่ของพระเจ้าได้เริ่มต้นใหม่ 그 증거가요 우리에게요 이 말씀이 들려지고 말씀이 회복된 것입니다. หลักฐานนั้นก็คือเราได้ลื้อฟื้นพระชนะของพระเจ้าเราได้ยินพระชนะของพระเจ้า 이 말씀이 우리에게요 복음이 되는 겁니다. พระชนะนี้คือข่าวประเสริฐของเรา 그게 뭐냐? นั่นคืออะไร 우리는요 완전한 시작입니다. นั่นก็คือพวกเรานั้นได้เริ่มต้นอย่างสมบูรณ์แล้ว 우리의 시작은 부족함이 없는 완전한 시작인 จุดเริ่มต้น 겁니다. ของเราไม่ขัดสนเลยแม้แต่อย่างเดียวเป็นจุดเริ่มต้นที่สมบูรณ์มาก 그래서 이제 우리가 이 말씀을 듣고 우리가 이 말씀을 전하는 전도의 삶 속으로 들어갔다. ๆฉะนั้นถ้าสมมุติว่าเราเป็นคนนั้นที่ถ่ายทอดพระชนะของพระเจ้าเข้าไปสู่การใช้ชีวิตของการเป็นนักประกาศ 이게 영원한 겁니다. นั่นก็แปลว่าสิ่งนี้จะหลงเหลือไปจนถึงนิรันดร์เลย 그래서 여러분들이요 เพราะแบบนี้ 애굽의 상태에 있는 사람들이요 꼭 해야 될 것이 뭐냐? สิ่งที่คนที่อยู่ในอียิปต์จะต้องทำคืออะไร 내 인생을 놓고 자기 인생을 놓고 질문을 해야 됩니다. คือเขาจะต้องเอาชีวิตของเขาที่อยู่ในอียิปต์นั่นน่ะถามกับพระเจ้า 애굽에서 거의 정신병 수준으로 살면서 자기 인생에 대한 질문이 없다? เขาใช้ชีวิตเหมือนเป็นผู้ที่ป่วยทางจิตอยู่แล้ว แล้วถ้าสมมติว่าเขาไม่มีคำถามเกี่ยวกับชีวิตของตัวเองเลย ตอนที่เขาอยู่ในสถานการณ์แบบนั้น 그게 저주요 재앙인 겁니다. ถ้าเป็นแบบนั้นแสดงว่าเขาอยู่ในคำสาปแช่งและหายนะแล้วจริง 이 애굽의 인생을 놓고 내가 질문을 했을 때 ๆ แต่ถ้าเกิดว่าคนที่อยู่ที่นั่นเขาถามเรื่องนี้กับพระเจ้า 그때요 그리스도를 듣게 되는 기회가 생기는 겁니다. ถ้าเขามีคำถามขึ้นมาสักนิดนึงในตอนนั้นแหละคือโอกาสที่เขาจะได้ยินพระเยซูคริสต์ 그러니까 여러분들 주위에서요 สำหรับพวกเราเองก็เหมือนกัน 불신자들 중에서 ผู้คนที่อยู่รอบข้างเราคนที่เป็นผู้ไม่เชื่อ 힘들다고 하는 사람이 그게 기회인 겁니다. คนที่ลำบากอยู่ผู้คนเหล่านั้นแหละเขามีโอกาสแล้ว 힘든데 아직 안 힘든 것처럼 질문이 없다. 그냥 세상 따라서 그냥 살아가고 있다. 그 사람은 아직 시간이 안 된 겁니다. แต่สมมติว่าเขาลำบากแต่ทำตัวเหมือนไม่ลำบากอะไรแล้วไม่มีคำถามนั่นก็แปลว่ายังไม่ถึงตารางเวลาของเขาที่จะได้ยินข่าวประเสริฐ 자기 삶에 관심이 없는 겁니다. นั่นก็แปลว่าเขาไม่ได้มีความสนใจอะไรในชีวิตของตัวเองเลย 그냥 아무 생각 없이 살아가는 เขาก็แค่ 겁니다. ใช้ชีวิตไปวันๆแบบไม่คิดอะไร 정말 생각 있게 세상을 보면서 생각을 가지고 살아간다? แต่ถ้าเกิดว่าเขาใช้ชีวิต 자기 인생에 관심이 있다? โดยสนใจที่ชีวิตของตัวเขา 그러면 질문하게 돼 있습니다. ถ้าเขาสนใจชีวิตเขาจริงๆ เขาจะตั้งคำถาม 우린 그때 그 질문에 답을 주는 겁니다. แล้วในตอนนั้นเมื่อเขาถามเราต้องให้คำตอบกับเขา 그 출애굽의 상황에서는 ในสภาพของการอพยพออกมาจากอียิปต์แล้ว 우리가 질문하고 생각해야 되고 기억해야 될 것이 뭐냐? อะไรคือสิ่งที่เราต้องถามอะไรคือสิ่งที่เราต้องคิดและอะไรคือสิ่งที่เราต้องจดจำ 하나님이 우리를 출애굽시켰다는 것은 การที่พระเจ้านำเราออกมาจากอียิปต์ 우리를 통해서 새로운 시작,
완전한 시작을 하시겠다는 겁니다. ก็คือการที่พระเจ้าให้จุดเริ่มต้นใหม่กับเราให้จุดเริ่มต้นที่สมบูรณ์กับเรา 그 시작은 어떤 시작이냐? แล้วจุดเริ่มต้นนั้นคือจุดเริ่มต้นแบบไหน 다 끝내놓고 시작시키는 겁니다. เป็นจุดเริ่มต้นที่ทุกอย่างจบแล้วแล้วค่อยเริ่ม 우리에게 다 주시고 시작하시는 พระเจ้า 겁니다. ให้เราทุกอย่างแล้วพระเจ้าค่อยเริ่ม 저와 여러분들이 받은 게 없다고요? สำหรับพวกเราไม่มีอะไรที่เราได้รับแล้วเหรอ 애굽을 진짜 알면 우리는 모든 걸 다 받은 겁니다. ถ้าเรารู้จักอียิปต์จริงๆ เราจะรู้เลยว่าจริงๆ เราได้รับทุกอย่างหมดแล้ว 이게요 진짜 깨달아지는 것이 어디서냐? 홍해 앞에서입니다. แล้วต่อมาเราจะตระหนักในเรื่องนี้จริง ๆ ได้ยังไงก็ต่อหน้าทะเลแดงในข้อที่ 정말 내가 애굽의 비밀, 출애굽의 비밀을 정말 얼마나 깨닫고 있느냐? 3เราเข้าใจและตระหนักในอียิปต์และการอพยพมาจากอียิปต์ขนาดไหน 그 진단이 어디서 되느냐? 홍해 앞에서 되는 겁니다. เราจะรู้ได้ยังไงก็ตอนที่เราอยู่ต่อหน้าทะเลแดง 이 얘기는 다른 말로 하면 우리가 믿는다고 하는 우리가 문제와 사건 앞에서 얼마만큼 우리가 애국과 출애굽의 그 비밀을 갖고 있고 체험을 했느냐 이겁니다. ใช่มันสำคัญมากๆเลยพวกเราที่บอกว่าเราเป็นผู้เชื่อเราไปยืนอยู่ต่อหน้าปัญหาแล้ว เราจะรู้ได้เลยว่าเรารู้จากอียิปต์และการอพยพมาจากอียิปต์ขนาดไหนถือครองความล้ำลึกขนาดไหนเราจะรู้ได้ 여러분들 지금 이스라엘 백성들이 홍해 앞에 쓴 건 어떤 상태냐? ฉะนั้นสภาพของอิสราเอลที่ไปยืนอยู่ต่อหน้าทะเลแดงเนี่ยเขาเป็นสภาพแบบไหน 우리는 이미 홍해가 갈라진 사실을 알고 있지만 แน่นอนว่าพวกเราเนี่ยรู้แล้วว่าทะเลแดงแหวกออก 그 이스라엘 사람들은 홍해 앞에 섰을 때는 한 번도 갈라지지 않은 홍해입니다. แต่สำหรับอิสราเอลเขายังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าทะเลแดงจะแหวกออกแล้วเขาก็ไม่เคยเห็นด้วยว่าทะเลแดงแหวกออกได้ 또 뒤에서는 แล้วภายหลังข้างหลังเขา 그 말을 타고 힘이 있다라고 하는 애국 군대가 쫓아오는 겁니다. ข้างหลังก็มีทหารอียิปต์ที่ขี่ม้ามาแล้วก็มีกำลังแข็งแกร่งมากที่จะสามารถฆ่าพวกเขาได้ 그 상태는 어떤 상태냐? สภาพของพวกเขาเป็นสภาพแบบไหน 절망 상태입니다. เป็นสภาพที่สิ้นหวังมาก 그 절망의 상태에서 ๆในสภาพที่สิ้นหวังแบบนั้น 우리 스스로는 빠져나올 수 있는 능력이 없는 พวกเรานั้น 상태입니다. ไม่มีกำลังที่จะสามารถหลุดพ้นออกมาได้ด้วยตัวของเราเอง 그러나 แต่ว่า 우리가 어떻게 반응을 해야 될지는 เรา 선택할 수 있다는 겁니다. สามารถเลือกได้ว่าจะตอบสนองต่อเหตุการณ์นี้ยังไง 그 상황에서 어떻게 해야 됩니까? ในเหตุการณ์แบบนั้นเราจะทำยังไง 그 선택이 어떤 선택입니까? เราจะเลือกอะไร 두 가지밖에 없습니다. สิ่งที่เราเลือกได้มีแค่สองอย่างเท่านั้น 믿음이냐 불신앙이냐. จะเชื่อหรือไม่เชื่อ 우리가 믿음의 사람들을 보면 ถ้าเราดูคนที่มีความเชื่อทั้งหลาย 모세나 여호수아나 ไม่ว่าจะเป็นโมเสสโยชูวา 라합이나 ราหับ 우리 룻을 보면 รูธ 때로는 여기 이 사람들이 전부 다 절망 가운데 빠져 있을 때도 있었습니다. พวกเขาเหล่านี้ล้วนเป็นคนที่อยู่ในความสิ้นหวังมาก่อน 그러나 그 절망 가운데서 어떻게 반응을 했고 어떤 선택을 했느냐. แต่ว่าในตอนที่เขาอยู่ในความสิ้นหวัง พวกเขาเลือกอะไรและตอบสนองยังไง 우리가 그 결과를 알지 않습니까? แล้วเราก็รู้เรื่องราวพวกเขาแล้วรู้ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นแล้วใช่ไหม 하나님이 모세를 불러서 พระเจ้าเรียกโมเสส 바로 왕한테 가라. บอกว่าให้ไปหากษัตริย์ฟาโรห์ 자기 스스로는 절대 할 수 없는 절망의 상태고 자기 능력으로는 절대 감당할 수 없는 일입니다. แล้วเรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องที่เขาไม่สามารถทำได้ด้วยกำลังของเขาเป็นเรื่องที่น่าสิ้นหวังมากๆสำหรับตัวเขา 그때 어떤 반응으로 어떤 선택을 했습니까? แต่เขานั้นเลือกอะไรและตอบสนองยังไง 바로 왕 앞에 가지 않았습니까? เขาไปหาฟาโรห์ใช่ไหม 그 믿음의 선택이 เขาเลือกที่จะเชื่อ 출애굽으로 이어졌고 เลยทำให้เกิดการเชื่อมโยงมาถึงการอพยพออกจากอียิปต์ 모세가 죽은 후에 그 여호수아가 어떻게 가나안 정복을 แล้วต่อมาหลังจากโมเสสสิ้นชีวิตแล้วโยชูวา 할 수 있는 능력이 있습니까? มีกำลังที่จะสามารถพิชิตคานาอันได้หรือเปล่า 그때 믿음의 선택, 순종의 선택을 했기 때문에 ในตอนนั้นเขาก็ไม่มีกำลังแต่เขาเลือกที่จะเชื่อฟังพระเจ้าเลือกความเชื่อ 가나안 정복을 체험했고 เขาก็เลยมีประสบการณ์กับการพิชิตคานาอัน 라합은 죽음 앞에서 ราหับเองก็เหมือนกันต่อหน้าความตาย 믿음을 선택해서 เขาเลือกความเชื่อ 그리스도의 족보 속에 올라갔고 แล้วเขาก็ได้เข้าไปสู่ลำดับพงของพระเยซูคริสต์ 룻은요 แล้วรูธก็เหมือนกัน 아무런 소망이 없었지 않습니까? เขาสิ้นหวังมากๆใช่ไหม 시아버지도 죽고 남편도 죽고 พ่อของสามีก็เสียชีวิตสามีก็เสียชีวิต 자기는 모압 여성이고 แล้วก็เป็นหญิงชาวโมอับด้วย 도저히 미래가 안 보이고 소망이 안 보일 때 ไม่เห็นอนาคตไม่เห็นความหวังอะไรเลย ในตอนนั้น 오직 믿음을 선택한 겁니다. เขาเลือกอย่างเดียวคือความเชื่อเท่านั้น 근데 더 정확하게 얘기하면요. หรือถ้าพูดให้ชัดเจน 여러분들이 이 홍해라는 그 문제와 사건 앞에서
깨달아야 될 것이 뭐냐? สิ่งที่เราจะเป็นต้องตระหนักต่อหน้าทะเลแดงคืออะไร 이 믿음과 불신앙의 선택 또한 내가 하는 게 아니라는 คือการ 겁니다. เลือกเชื่อและไม่เชื่อนั้นก็ไม่ใช่ขึ้นอยู่กับเรา 그래서 결국은 인생 자체가 และผลสุดท้ายแล้วชีวิตของเรา 내 인생이 아니라는 겁니다. จริงๆแล้วไม่ใช่ชีวิตของเรานั่นเอง 내가 이런 절망 가운데 내가 도저히 내 능력으로는 할 수 없다라고 하는 그 절망 가운데 있던 그 상태에서 내가 선택할 수 있는 것은 ในสภาพที่เราสิ้นหวังในสภาพที่เราไม่มีกำลังไม่สามารถทำอะไรได้ แต่เราสามารถเลือกได้นั้น 내 수준이 아니라 การเลือกนั้นก็ไม่ใช่ระดับของเราเอง 하나님이 나를 얼마만큼 애굽을 체험시키고 출애굽을 체험시키셨느냐 이겁니다. แต่การเลือกนั้นมันขึ้นอยู่กับประสบการณ์ของเราว่าพระเจ้าให้เรามีประสบการณ์กับอียิปต์ยังไงและอพยพมาจากอียิปต์ยังไงต่างหาก 우리한테는요 믿음과 불신앙을 선택할 수 있을 만 정도의 수준과 능력도 사실은 안 되는 จริงๆ เรา 겁니다. ไม่มีกำลังและไม่มีความสามารถจนถึงขั้นระดับที่จะสามารถเลือกได้ว่าเราจะเชื่อหรือไม่เชื่อด้วยซ้ 그래서 여러분들이요 결론적으로 이 홍해 사건을 통해서 ำฉะนั้นในบทสรุปผ่านทางเหตุการณ์ของทะเลแดง 이해하실 것이 뭐냐? สิ่งที่เราจำเป็นต้องเข้าใจคือเรื่องอะไร 홍해 앞에서요 ต่อหน้าทะเลแดง 대부분의 사람들은 คนส่วนใหญ่ 특징이 있습니다. มีลักษณะพิเศษของพวกเขา 원망하고 ก็คนส่วนใหญ่จะบ่น 책임 전가하고 แล้วก็โทษคนอื่น 과거로 돌아가려고 แล้ว 합니다. ก็อยากที่จะกลับไปอดีต 엄청난 출애굽의 그 체험을 해놓고도 ถึงแม้ว่าจะมีประสบการณ์อย่างยิ่งใหญ่ผ่านทางการอพยพออกจากอียิปต์แล้วก็ตาม 또 다른 문제 홍해 앞에 서면 แต่พอเจอปัญหาอื่นปัญหาต่อหน้าทะเลแดง 대부분의 이스라엘 사람들이 했던 그 행동과 태도와 말이 뭐냐? อิสราเอลส่วนใหญ่การกระทำของเขาคำพูดของเขาส่วนใหญ่แล้วเขาบอกว่าอะไร 자기네들을 인도한 모세를 원망합니다. เขาบ่นกับโมเสสที่นำเขาออกมาจากอียิปต์ 더 나아가서 하나님을 원망합니다. แล้วมากไปกว่านั้นเขาบ่นและต่อว่าพระเจ้า 그리고 그 모든 걸 책임 전가를 돌립니다. แล้วเขาก็ขอให้พระเจ้าที่จะเหมือนรับผิดชอบเขาเหมือนโทษพระเจ้า 더 중요한 건 과거로 돌아가겠다는 겁니다. เอาง่ายๆคือพวกเขากลับไปสู่อดีตอีกแล้ว 정확하게 얘기하면 과거로 돌아갈 때도 없으면서 과거로 돌아간다는 겁니다. อยากกลับไปอดีตถ้าพูดให้ชัดเจนก็คืออดีตจริงๆกลับไม่ได้แล้วด้วยซ้ำแต่เขาก็ยังอยากจะกลับไป 더 정확하게 얘기하면 과거로 돌아간다고 해도 결국 그 과거는 자기 자식까지도 노예요 종이 되는 겁니다. ทั้งที่เขาก็รู้อยู่แล้วว่าถ้าเขากลับไปในอดีตลูกหลานของเขาก็จะเป็นทาสเขาก็จะอยากกลับไป 믿음의 사람 진짜 이 애국과 출애굽을 진짜 체험한 모세는 달랐습니다. คนที่เป็นคนแห่งความเชื่อโมเสสที่มีประสบการณ์กับอียิปต์และการอพยพมาจากอียิปต์เขาไม่เป็นแบบนั้นเขาแตกต่าง 그래서 이스라엘 사람들 원망하고 책임 전가하고 과거로 돌아가려고 하는 이스라엘 사람들한테 모세는 선포한 겁니다. พอแบบนี้โมเสสก็เลยเป่าประกาศกับพวกที่บ่นต่อว่าแล้วก็โทษพระเจ้าอยู่แล้วก็อยากกับอดีตนั้นว่า 그게 오늘 본문 내용입니다. ก็เป็นเนื้อหาที่เราได้อ่านไปในวันนี้เลย 13절에 너희는 가만히 서서 ในข้อที่13บอกว่าอย่ากลัวเลยจงอยู่นิ่ง 너희 이스라엘 하나님이 하시는 여호와의 구원을 보라. คอยดูความรอดจากพระยาเวห์ซึ่งท่านทำเพื่อพวกท่านในวันนี้ 이후에는 너희를 추격하던 그 애굽 사람을 보지 못할 것이다라고 얘기하는 และเพราะคน 겁니다. อียิปต์ที่เห็นในวันนี้พวกท่านจะไม่ได้เห็นอีกต่อไป 항상요 문제 사건 앞에서 보면 ต่อหน้าปัญหาต่อหน้าเหตุการณ์ 위기 앞에서 보면 ต่อหน้าวิกฤต 그 위기로 맞아서 저주 멸망받는 사람이 있는가 하면 ถ้าเกิดว่าในวิกฤตนั้นมีคนพินาศแล้วก็ตายในวิกฤต 그 위기를 통해서 ผ่านทางวิกฤตนั้น 하나님이 주시는 엄청난 기회를 얻는 사람도 반드시 있습니다. ก็มีคนที่เป็นคนที่ตรงข้ามกับคนที่พินาศก็คือคนที่เชื่อพระเจ้าจริงๆ เกิดขึ้นเหมือนกัน 이스라엘 사람들이 홍해 앞에 섰다는 얘기는 우리가 지금요 이 세상의 어려움 앞에 쓴 겁니다. ฉะนั้นความหมายของการยืนอยู่ต่อหน้าทะเลแดงของคนอียิปต์เปรียบกับเราก็คืออะไรก็คือพวกเราที่ยืนอยู่ต่อหน้าปัญหานั่นเอง 또한 지금뿐만이 아니라 앞으로도 우리는 더 큰 어려움 앞에 쓸 수도 있습니다. และไม่ใช่แค่วันนี้อาจจะเป็นปัญหาที่ใหญ่มากกว่านี้ก็ได้ ที่เราจะต้องเผชิญในอนาคต 그래서 하나님은요 แต่ถึงอย่างนั้น 이 홍해로 인도하신 이유가 있습니다. พระเจ้าเองมีเหตุผลที่นำอิสราเอลมาอยู่ต่อหน้าทะเลแดง 저와 여러분들이 앞으로 홍해 앞에 섰을 때 어떻게 해야 되겠느냐 그거를 깨닫게 하시기 위해서요.
ฉะนั้นก็เพื่อทำให้เราตระหนักได้ว่าถ้าในอนาคตเราต้องเผชิญปัญหาที่เหมือนกับทะเลแดง 하나님이 이스라엘 백성을 홍해 앞으로 인도하신 이유가 있는 겁니다. เราจะต้องทำยังไงฉะนั้นเหมือนกันเลยเหมือนอิสราเอลที่พระเจ้านำมาต่อหน้าทะเลแดงพระเจ้ามีเหตุผล 그게요 이스라엘에게는 믿음을 주시기 위한 겁니다. เหตุผลก็เพื่อที่จะประทานความเชื่อให้กับอิสราเอล 그게요 바로에게는요 แล้วสำหรับกษัตริย์ฟาโรห์ 심판을 주시기 พระเจ้าต้อง 위함입니다. การที่จะพิพากษาเขา 많은 나라 열방에게는 แล้วสำหรับบรรดาประชาชาติทั้งหลาย 하나님을 알리시는 겁니다. เหตุผลนั้นก็คือพระเจ้าต้องการให้เขารู้จักพระเจ้า 그게요 하나님이 이스라엘 백성을 출애굽한 이스라엘 백성을 홍해 앞으로 인도하신 นี่แหละ 이유입니다. คือเหตุผลที่พระเจ้านำชนอิสราเอลนั้นอพยพมาจากอียิปต์แล้วให้พวกเขายืนอยู่ต่อหน้าทะเลแดง 저와 여러분들이 문제 사건이 있다. ถ้าเกิดว่าเรามีปัญหาหรือเหตุการณ์อะไรก็ตามที่เกิดขึ้น 그때 우리는요 이 잊지 말아야 될 것이 애굽입니다. ในตอนนั้นสิ่งที่เราต้องจดจำเอาไว้และอย่าลืมก็คืออียิปต์ 먼저 생각해야 될 것이 출애굽입니다. และสิ่งที่เราจะต้องคิดก่อนเป็นอันดับแรกเลยก็คือการอพยพออกมาจากอียิปต์ 항상 생각하고 기억할 것이 홍해 앞에서입니다. และสิ่งที่เราจะต้องจดจำไว้เสมอก็คือทะเลแดง 영원히 생각해야 될 것이 바로 이 홍해 사건입니다. และสิ่งที่เราจะต้องคิดแล้วก็คิดไปตลอดนิรันดร์เลยก็คือเหตุการณ์ของทะเลแดง 그래야 우리가 홍해 사건이 홍해 앞에서 우리가 사건이 일어났을 때 ก็ถ้ามีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเหมือนกับทะเลแดง 모세처럼 믿음을 선택할 수 있는 ให้เรา 겁니다. ที่เลือกความเชื่อเหมือนกับที่โมเสสเชื่อ 그래서 이 홍해 사건은 한마디로 어떤 사건이냐? แล้วต่อมาเหตุการณ์ของทะเลแดงนั้นเป็นเหตุการณ์แบบไหนอีก 구원 사건입니다. เป็นเหตุการณ์ของความรอด 구원받은 자를 하나님이 끝까지 인도하시고 책임지신다는 겁니다. พระเจ้าสัญญาไว้แล้วว่าผู้ที่พระเจ้าให้ความรอดนั้นพระเจ้าจะรับผิดชอบเขาจนถึงที่สุด 그래서 이 홍해에다 그 난 달래댕. 과거의 불신앙 그 체질을 다 버려버리려는 겁니다. เป็นสถานที่ที่ทิ้งความไม่เชื่อและปัญหาทั้งหมดในอดีตทั้งหมดลงที่นั่น 그러면서 이 홍해 사건은 어떤 거냐? 이 구원은요 และเหตุการณ์ของทะเลแดงเป็นเหตุการณ์แบบไหน 되돌아갈 수 없다는 겁니다. เป็นเหตุการณ์ที่ไม่สามารถที่จะกลับไปได้แล้ว 여러분들이 받은 구원은 ความรอดที่เราได้รับ 하나님으로부터 받은 구원이기 때문에 เป็นความรอดที่พระเจ้ามอบให้กับเรา 다시 되돌아갈 수가 없습니다. เราถึงไม่สามารถที่จะกลับไปในอดีตได้อีกต่อไป 그리고 이 구원은요 ฉะนั้น 구원받은 자를 구별시키시는 겁니다. พระเจ้าได้แยกหรือว่าเลือกคนที่พระเจ้าให้รับความรอดแบบออกมาแล้ว 하나님이 이 홍해 사건을 통해서 ผ่านทางเหตุการณ์ของทะเลแดง 모세는 높이시고 พระเจ้าได้ยกย่องโมเสสขึ้น 바로 왕은 낮춘 และพระ 겁니다. เจ้าทำให้ฟาโรห์นั้นต่ำลง 그래서 여러분들이 홍해 앞에 섰다. ถ้าเกิดว่าเรายืนอยู่ต่อหน้าทะเลแดง 홍해 앞에서는 그 현실을 보지 마시고 เราอย่าไปถูกลวงด้วยเหตุการณ์ที่เราเห็นด้วยตา 애굽에서부터 보셔야 됩니다. แต่เราจำเป็นต้องมองย้อนกลับไปถึงอดีตในอียิปต์ 그 애굽의 모습은요. ดูสภาพที่อยู่ในอียิปต์ 겉은 맞는 것 같습니다. ข้างนอกอาจจะดูเหมือนว่าถูกต้อง 두려워 말라. บอกว่าอย่าหวาดกลัว 후회하지 말아라. อย่าเสียดาย 얼마나 좋은 말입니까? จริงๆคำพูดนี้มันเป็นคำพูดที่ดีขนาดไหน 들으면 너무 맞는 말입니다. จริงๆเป็นคำพูดที่ดีมากๆเลย 그러나 더 중요한 거는 แต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้น 내가 왜 두려워하지 않아도 되는 그 분명한 이유가 있어야 됩니다. จะต้องรู้ถึงเหตุผลที่ว่าทำไมถึงไม่กลัวด้วย 내가 후회하는 정도가 아니라 และสำหรับเราก็ไม่ใช่แค่เสียดาย 겉모습만 바뀌는 것이 아니라 เราไม่ใช่เปลี่ยนแค่ภายนอก 내 본질이 바뀌어야แต่เราต้อง 후회하지 않습니다. เปลี่ยนแก่นแท้ของเราเราถึงจะไม่เสียดายจริง 세상은 보기에는요 ๆสำหรับโลก 그럴싸해 보이고 맞는 것 같이 보입니다. อาจจะดูเหมือนว่าถูกต้องอาจจะดูดี 근데 여러분들이요 แต่พวกเรา 이 세상을 영적인 사실을 갖고 보지 못하면 ถ้าเกิดว่าเราไม่สามารถเอาความจริงฝ่ายวิญญาณไปมองเห็นโลกได้ 맞는 것 같이 보이는 그 세상에 속는 겁니다. เราจะถูกโลกที่ดูเหมือนว่าจะพูดถูกหรือพูดความจริงนั้นหลอก 그래서 저와 여러분들은 애국과 출애굽을 동시에 보시고 ฉะนั้นก็ขอให้เราที่จะมองอียิปต์และการอพยพออกมาจากอียิปต์นั้นพร้อมกัน 그게 진짜 내게 믿음이 되고 확신이 되면 และถ้าสมมุติว่าเรายึดจนให้สิ่งนี้กลายเป็นความเชื่อของเรา 나한테 벌어지는 홍해 사건은 เป็นความมั่นใจของเรา
위기인 줄 알았는데 엄청난 기회를 하나님이 주시는 เห 겁니다. ตุการณ์ต่อหน้าทะเลแดงจะไม่ใช่วิกฤตแต่จะเป็นโอกาสที่ยิ่งใหญ่มากๆที่พระเจ้าประทานให้กับเรา 그러니까 여러분들이 그냥 내가 내 수준으로 살겠다고 하면 ถ้าเกิดว่าเราบอกว่าเราใช้ชีวิตในระดับของตัวเราเอง 하나님은 굳이 홍해로 인도하시지 않으실 수도 있습니다. ถ้าเราใช้ชีวิตแบบนั้นพระเจ้าอาจจะไม่นำเราไปถึงทะเลแดงก็ได้ 근데 왜 홍해 앞으로 인도하셨느냐? แต่ทำไมพระเจ้าถึงนำเราไปจนถึงทะเลแดงเลย 이 홍해를 통과해서 더 크게 쓰시겠다는 하나님의 계획입니다. เพราะอะไรเพราะนี่แหละคือแผนการของพระเจ้าว่าพระเจ้าจะให้เราข้ามทะเลแดงและจะใช้เราที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น 우리 집사님이 기도하셨는데 ก็เมื่อกี้จิปสนีมัคคณายกได้ฐาน 우리가 774-237도 벅찬데 이걸 뛰어넘어서 5천 종족 ที่อธิษฐานเป็นตัวแทนเมื่อกี้ก็ได้ฐานไปแล้วว่ามากกว่าการทำภารกิจ774-237แต่ว่าต้องก้าวข้ามไปกว่านั้นคือภารกิจ 5,000 กลุ่มชนชาติ 이건 우리 수준으로 하는 게 아니라 하나님 수준으로 해야 됩니다. เพราะอะไรเพราะว่าเนี่ยมันไม่ได้ทำโดยระดับของเราแต่เป็นการทำโดยระดับของพระเจ้า 그러려니까 하나님의 수준으로 우리가 쫓아가려니까 우리가 홍해까지 쫓아가는 겁니다. เพราะอะไรเพราะเป็นระดับของพระเจ้าเราถึงสามารถติดตามพระเจ้าไปได้จนถึงอยู่หน้าทะเลแดง 내 수준으로 할 것 같으면 ถ้าเกิดว่าเราทำโดยระดับของเราเอง 그냥 우린 요 애굽에서 빠져나온 걸로 그냥 끝나면 됩니다. ก็แค่อพยพออกมาจากอียิปต์ก็จบแล้วก็พอแล้วถ้าเป็นอย่างนั้น 굳이 그 가서 홍해 앞에서 뒤에는 애국 군대가 오고 앞에는 홍해 앞에 거기서 막 불안에 떨고 두려움에 떨 이유가 없습니다. ถ้าเป็นแบบนั้นพระเจ้าก็คงไม่ต้องนำเราไปอยู่ในทะเลแดงแล้วก็ให้ทหารอียิปต์ไล่ตามมาแล้วก็ต้องหวาดกลัวตัวสั่นขนาดนั้นก็ไม่จำเป็น 우리가 지금 장례식장을 놓고 기도하는데요. จริงๆตอนนี้เราได้ฐานเผื่อสถานที่ที่เป็นที่จัดพิธีงานศพแบบคริสเตียน 그러니까 우리 수준으로 할 것 같으면 장례식장 언제 세워지겠습니까? ก็ถ้าทำในระดับของเราเองเนี่ยเราคิดว่าเราจะมีสถานที่นี้ได้เมื่อไหร่ 그럼 그냥 이 애굽에서 빠져나온 이 출애굽 상태로 끝나면 됩니다. จริงๆถ้าจะทำแค่ระดับของตัวเองก็แค่อพยพมาจากอียิปต์แล้วก็จบลงแค่นั้นก็พอ 근데 이 장례식장은 774-237을 하기 위한 하나님의 แต่เพื่อทำภารกิจ774-237 계획이요. พระเจ้าได้ตั้งแผนการของพระเจ้าเอาไว้ 우리가 장례식장이라는 홍해 앞에 쓴 겁니다. ในการสร้างสถานที่เพื่อจัดพิธีงานศพแบบคริสเตียน 우리 힘으로 할 수 없는데 การทำสิ่งนี้เป็นการยืนอยู่ต่อหน้าทะเลแดง 지금의 우리 수준으로는 할 수 없는데 จริงๆพวกเราไม่สามารถทำได้โดยระดับของพวกเรา 언약을 붙잡고 있기 때문에 เพราะแบบนี้เราถึงต้องยึดพันธสัญญา 홍해 앞에까지 쫓아간 และเพราะว่า 겁니다. เรายึดพันธสัญญาพระเจ้าเลยนำเราไปสู่ทะเลแดง 근데 분명히 여기서 나눠집니다. แต่แน่นอนพระเจ้าได้แยกเอาไว้แล้วในเวลานั้น 관계 없다고 생각하는 사람도 있을 거고 คนที่ไปแล้วอาจจะคิดว่าสิ่งนี้ไม่เกี่ยวกับเขา 이런 건 왜 하냐고 하는 사람도 있을 거고 หรือไปแล้วก็คิดว่าทำทำไมอย่างนี้ก็เกิดขึ้นได้ 그러나 이게 하나님의 뜻이 맞다면 แต่ถ้าเกิดว่าสิ่งนี้มันเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าจริง 또 우리가 하는 모든 일은 ๆงานทุกอย่างที่เราทำ 결과적으로는 하나님의 뜻대로 됩니다. ทั้งหมดจะเกิดผลตามน้ำพระทัยของพระเจ้าหมดเลย 하나님이 하시는 일이 맞기 때문에 우리가요 이걸 기도 제목으로 붙잡고 지금까지 왔습니다. เพราะอะไรเพราะว่าพระเจ้ามอบการงานนี้ให้กับเราเราถึงยึดเป็นหัวข้อให้ฐานแล้วก็มาจนถึงทุกวันนี้ 근데 응답이 좀 오기 시작해요. 눈앞에 보이는 응답이 원래 우리가 기도 제목으로 잡았을 때부터가 응답입니다. จริงๆการที่เรายึดเป็นหัวข้อให้ฐานนั่นก็คือคำตอบแล้ว 이게 세워져서가 응답이 아니라 ไม่ใช่ว่าตั้งขึ้นมาก่อนถึงได้รับคำตอบ 하나님이 우리에게 기독교 장례식장이 필요로 한 이 땅에 기독교 장례식장을 기도 제목으로 줬다는 자체가 응답입니다. แต่การที่พระเจ้าให้เราเห็นและรู้และให้เรายึดไปว่าเนี่ยคือหัวข้ออธิษฐานที่เราต้องอธิษฐานนั่นก็แปลว่าเราได้คำตอบเรียบร้อยแล้ว 이미 응답을 받았기 때문에 เพราะเราได้รับคำตอบแล้ว 당연히 응답이 따라오는 건 당연한 겁니다. แล้วคำตอบที่จะตามมาแบบที่ตาเราเห็นมันก็จะตามมาแน่นอน 근데 지난주에 한국에서 한 분이 헌금을 하셨어요. เมื่อสัปดาห์ที่แล้วทางเกาหลีถวายทรัพย์มา 한 25만 바 이상을 했습니다. ก็ประมาณ 250,000 그리고 이 장례식장을 전문으로 하는 사람이 자기가 백신만 맞으면 들어와서 격리를 하더라도 이걸 좀 같이 협조를 하겠다고 하는 사람이 됐어요. แล้วก็จะมีคนที่เหมือนผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องของการจัดพิธีงานศพแบบคริสเตียนก็อาจจะเข้ามาแล้วก็เหมือนกักตัวแล้วก็อาจจะมาเริ่มทำตรงนี้ 중요한 건 뭐냐? แต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้นคืออะไร 그렇게 헌신하는 분들이 나오는 거 감사하죠. แน่นอนมีคนที่อุทิศตัวเพื่อเราแบบนี้เราต้องขอบคุณ
중요한 건 저와 여러분들이 이 장례식장이 왜 태국 땅에 필요하냐는 사실입니다. แต่ขอให้เรารู้ว่าสถานที่นี้จำเป็นมากๆในแผ่นดินประเทศไทย 단순한 장례식장이 아니라 ไม่ใช่การจัดพิธีงานศพแบบธรรมดา 전도를 위한 장례식장입니다. แต่เป็นสถานที่จัดพิธีงานศพแบบคริสเตียนที่เป็นการประกาศข่าวประเสริฐ 네, 전도 장례식장입니다. เป็นสถานที่จัดงานศพแบบคริสเตียนเพื่อการประกาศข่าวประเสริฐ 이 장례식장에는 죽음이 있는 곳이기 때문에 เพราะอะไรเพราะว่าในสถานที่นี้เป็นการพูดถึงความตาย 사단의 사망 권세가 있는 곳이기 때문에 분명히 영적 싸움도 심한 곳이 장례식장입니다. แล้วเป็นสถานที่ที่มารซาตานเนี่ยถือครองอำนาจของความตายเอาไว้ฉะนั้นสถานที่นี้จึงเป็นสถานที่สำคัญมากในการทำสงครามทางฝ่ายวิญญาณ 사단이 왕노릇하는 죽음의 장소에서 เป็นสถานที่ที่มารซาตานเนี่ยเหมือนเป็นเจ้าที่นั่น 우리가요 만왕의 왕이신 그리스도를 드러내는 전도를 갖고 전도 때문에 세우려고 하는 겁니다. เป็นเจ้าแห่งความตายฉะนั้นพวกเราจะต้องถือครองอำนาจของพระเยซูคริสต์ผู้เป็นกษัตริย์เหนือกษัตริย์เพื่อที่จะเอาชนะอำนาจนั้นด้วยการประกาศข่าวประเสริฐ 이거는 하나님이 우리에게 주신 엄청난 기회입니다. เนี่ยแหละคือโอกาสที่ยิ่งใหญ่มากที่พระเจ้าประทานให้กับพวกเราทุกคน 한국 사람들은 받을 수 없는 기회라는 겁니다. นี่เป็นโอกาสที่คนเกาหลีเองไม่สามารถที่จะทำได้ 그래서 우리는 이걸 해야 되겠다 안 해야 되겠다 이런 수준이 아니라 จริงๆการทำตรงเนี้ยมันไม่ใช่ว่าเราจะทำหรือไม่ทำก็ได้ไม่ใช่ทางเลือก 우리가요 가만히 서서 แต่ถ้าเราอยู่เฉย 너희 여호와 하나님이 하시는 구원을 보라. ๆหมายถึงว่าให้เราอยู่เฉยๆแล้วดูความรอดจากพระยาเวห์ที่จะทำให้กับเรา 이 전도 장례식장을 보고 내가 받은 구원을 생각하는 겁니다. แต่เมื่อเราเห็นสถานที่นี้เราจะต้องมองเห็นถึงความรอด 그래서 한 주간 여러분들이요 이 말씀을 깊이 묵상하시면서 ฉะนั้นก็ขอให้ตลอดทั้งสัปดาห์นี้เรานำพระวจนะนี้ไปไข้ควรอย่างลึกซึ้ง 나를 어려운 데로 인도하신 것이 아니라 พระเจ้าไม่ได้นำเราไปในที่ที่ลำบาก 하나님이 다른 사람에게 안 주신 기회를 내게 주셨다는 사실입니다. แต่ว่าความเป็นจริงแล้วพระเจ้ากำลังให้โอกาสในที่ที่คนอื่นไม่ได้รับกับเรา 그것도 부족하기 한이 없는 우리를 택해서 พอแบบนี้พระเจ้าถึงเรียกเราที่อ่อนแอและขัดสน 그래야 우리가 증인이 되기 때문에 เพื่อให้เราที่สามารถเป็นพยานได้จริง 그 증인의 축복을 누리는 한 주간이 되시기를 예수 그리스도 이름으로 ๆ 축복합니다. ก็ขออวยพรทั้งหมดในพระนามของพระเยซูคริสต์ให้เราเป็นพยานของพระเยซูคริสต์ในสัปดาห์ที่จะมาถึงตลอดทั้งสัปดาห์ 하나님 감사합니다. ข้าแต่พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์ 애굽의 종되었던 우리를 출애굽시켜 주시고 พวกเราที่เคยเป็นทาสอยู่ในอียิปต์พระองค์ได้อพยพเราออกมาจากอียิปต์ 그럼에도 문제가와 사건 가운데 불신앙하는 우리를 홍해 앞으로 인도해 주신 거 감사합니다. แล้วก็ขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงนำเรามาอยู่ต่อหน้าทะเลแดง 다시 한번 홍해 앞에서 우리의 믿음을 확인시켜 주시니 ขอบคุณ 감사합니다. พระองค์ที่พระองค์ทรงทำให้เรายืนยันความเชื่อของเราต่อหน้าทะเลแดงอีกครั้งหนึ่ง 하나님이 가장 원하시는 곳에 있게 하여 ขอให้เรา 주옵소서. ได้อยู่ในที่ที่พระเจ้าต้องการที่สุด 하나님이 가장 원하시는 일 속에 우리의 삶이 있게 하여 ขอให้การใช้ 주옵소서. ชีวิตของเราเป็นการใช้ชีวิตในการงานที่พระเจ้าต้องการที่สุด 우리가 할 수 없기에 오직 그리스도를 복음으로 주셨기 때문에 เพราะว่าเราทำไม่ได้พระเจ้าก็เลยประทานข่าวประเสริฐเท่านั้นให้กับเรา 우리의 삶이 오직 그리스도로 올인된 삶이 되게 하여 ฉะนั้นก็ขอให้ชีวิต 주옵소서. ของเราเป็นชีวิตที่ all in ลงไปในแค่พระเยซูคริสต์เท่านั้น 예수 그리스도 이름으로 เราขอ 기도드립니다. อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์อาเม อาเม น น